สวนเชียงดาวนะครับนอกจากจะมีภูพายเฮแล้วมีกล้วยนมสาวแล้วยังปลูกผักออร์แกนิกก็นำไปจำหน่ายที่ตลาดสดศรีสวัสดิ์ทุกเช้านะครับจะเจอกับพี่กับน้องสาวแล้วก็พี่ไพรัตน์อยู่ติดกับเดี๋ยวด้านหลังเจนีขายก๋วยจั๊บเห็นไหมครับนี่ผักออร์แกนิกนะฮะไม่มีสารเคมีนะครับผมกินแล้ว